ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับเพื่อนๆนะทุกท่านที่รักและชื่นชอบในเกมกีฬาตกปลานะครับวันนี้ก็มาพบกับแม่ปลาสายปลาเช่นเคยนะครับนะสำหรับหมายที่ผมเข้าวันนี้ครับจะเป็นหมายกอไม้ไผ่ล้มนะครับนะอยู่ข้างล่างนะครับแต่ว่ากระแสน้ำก็ค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับตัวเบ็ดที่ผมใช้วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์14ครับลดขนาดลงแล้วครับนะเพราะว่า ระดับน้ำได้แห้งลงและเริ่มใสนะครับคิดว่าไซส์ใหญ่ๆไม่น่าจะมีแล้วนะครับก็หมายนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างสวยน่าดูแล้วครับนะยังไงก็มาลองดูกันครับผมตัวนี้ก็ ยังมืดตื้อๆนะครับทำท่าทีเหมือนฝนจะตกนะครับนะยังไม่มีแดดโผล่มาเลยนะครับยังเงียบๆอยู่เลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า
มาครับนะนะโอ้โห เป็นไอ้กดไซส์สวยแล้วครับโอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับนะหมายก็ไผ่ล้มนะครับเหยื่อหมักนะครับ